สบายสบายสบายโอ้ยังไม่ท่วมล้อเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทางจะไปน้ำตกพุกระทิงกันนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำเยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะไปกันไปแล้วครับข้ามไปแล้วสวัสดีครับวันนี้วันฝนตกไม่รู้จะไปไหนกันนะครับเห็นว่าที่นี่น้ำตกพุกระทิงนานๆจะมีน้ำฮะเลยขับรถเข้ามาสำรวจกันสักหน่อยอะไรฮะมันมีที่กลับลำเปล่าไม่เป็นไรหรอกเดินเล่นมั่งอันนี้ก็คือเส้นทางจากจุดที่จอดรถไว้ข้างนอกก็จะเดินเข้ามาสักหน่อยเราก็ได้ยินเสียงน้ำนะฮะน้ำตกพุกระทิงอำเภอด่านช้างของดีเมืองสุพรรณนะครับตอนนี้เราก็เดินมาไม่ไกลฮะถึงแล้วน้ำตกพุกระทิงเป็นน้ำตกเล็กๆนะฮะที่ผมว่าสวยแหละในความรู้สึกไม่ไกลแล้วก็สวยเป็นลานหินนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันใกล้ๆกันก็ไม่ธรรมดาครับน้ำตกพุกระทิงนี่ฮะมันจะมีเฉพาะช่วงหน้าน้ำเท่านั้นนะครับสวยงามตามท้องเรื่องไม่ธรรมดานะครับน้ำตกพุกระทิงเฮ้ยลงไปเลยเฮียนะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนหน่อยเดินใต้ริมๆก็จะลื่นๆนิดๆต้องระวังเป็นไงครับ ไม่ธรรมดาเล็กๆจะสวยงามว้าวเป็นไงครับนี่ครับตอนนี้ผมได้พาเดินขึ้นมาที่ต้นน้ำมันนะฮะเดินขึ้นไม่ไกลฮะเป็นการไหลมาจากที่โซงนะฮะลงสู่ที่ต่ำเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูเรื่อยๆนะฮะในความรู้สึกว่าน้ำตกไม่ใหญ่แต่มีเสน่ห์ฮะความสวยงามเป็นชั้นตอนที่มาตอนนี้ฝนก็ยังตกนะฮะจะตกไม่แรงเป็นน้ำตกแบบเป็นลานหินนี้เสน่ห์ของธรรมชาติครับ
เราจะพาเดินลงไปเรื่อยๆรู้สึกว่าน้ำตกที่นี่จะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากมาเที่ยวชมก็น่าจะสัก10 กว่าวันน้ำก็น่ายังมีอยู่นะไปแล้วครับผู้ช่วยนาราลงไปเล่นน้ำแล้วไม่รู้ว่าเสื้อผ้ามาเปลี่ยนหรือเปล่าเอาละครับลงไปปลาจะตายหรือเปล่าวะเนี่ยไปเข้าไปดิเด็กๆมาเล่นน้ำกันเรียบร้อยครับลงไปเล่นน้ำไปแล้วอากาศเย็นๆในวันฝนตกชุ่มฉ่ำแล้วจะกลับมาใหม่ครับถ้าน้ำยังมีอยู่นะฮะเพราะมันเดินไม่ไกลเดินจากที่จอดรถมาประมาณสัก200 เมตรก็จะถึงชั้นน้ำตกแต่ไม่ควรเล่นนะฮะชั้นบนรู้สึกว่าน้ำเป็นน้ำวนด้วยแล้วก็น้ำแรงด้วยฮะถ้าเล่นก็ประมาณนี้ฮะชั้นล่างๆตรงนี้ครับตั้งแต่ชั้นล่างๆเนี่ยเล่นได้ข้างบนอันตรายไปฮะอาจจะพลาดตกลงมาได้ก็อย่าเสี่ยงดีกว่าลงมาเล่นชั้นล่างๆเอาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อะไรวะลำตะเพินแคมปิ้ง6 ดาวบรรยากาศที่นี่ดีบอกเลยว่าดีเดี๋ยวตอนนี้เราต้องแจ้งกู้ภัยครับ มีรถจมน้ำอยู่ต้องว40ที่เกิดเหตุด่วนครับไม่รู้ว่าจะมีผู้รอดชีวิตอยู่หรือเปล่าโอ้โหเป็นไงครับบรรยากาศสุดติ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ดีเลยของอำเภอด่านช้างอีกหนึ่งที่นะครับ
วิวดีมากบรรยากาศดีมากบอกเลยอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนี่ครับมีรถเมล์จมน้ำอยู่1 คันนะฮะนี่คือบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวเราจะแพนให้ดู360องศานะครับที่ลำตะเพินแคมปิ้ง6 ดาวบรรยากาศดีมากครับยิ่งช่วงนี้ฝนตกมีหมอกมีสายฝนล้อมไปทั่วอากาศดีมากมีเต็นท์มีลานกลางเต็นท์มีเรือนรับรองโหครบครันครับที่นี่สีจากเธอทุกอย่างรอบก